우리 동영상으로 같이 예배드리시는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอ 하겠습니다. ให้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อของเราในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ด้วยกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 당신은 선교사입니다. คุณคือมิชชันนารี 땅 끝까지 복음이 전파되는데 쓰임 받는 사람을 두고 우리가 선교사라고 그럽니다. เราเรียกเหล่าบุคคลที่ถูกใช้จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนั้นว่าเหล่ามิชชันนารีครับ 그래서 세상의 역사는 선교사의 역사입니다. เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ของโลกจึงเป็นประวัติศาสตร์ของมิชชันนารี 그 선교의 시작은요. แล้วจุดเริ่มต้นของการทำภารกิจต่างประเทศนี้ครับ 그 땅 끝의 시작은 바로 나이고 จุดเริ่มต้นของสุดปลายแผ่นดินโลกนั่นคือตัวเราเอง 내 옆 และ 사람입니다. คนรอบข้างเราครับ 선교사는 누가 선교사냐? ใครคือมิชชันนารีครับ 오직 성삼위일체 하나님과 그리스도를 믿는 오직 믿음 가운데 있는 사람이 선교사입니다. ผู้ที่อยู่ท่ามกลางความเชื่อเท่านั้นที่มีความเชื่อต่อพระเจ้าตรีเอกานุภาพและสามพระภาคสามตำแหน่งขององค์พระเยซูคริสต์ครับ 그걸 다른 말로 표현하면요. ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่ง 선교사는 누구냐? มิชชันนารีคือใคร 하나님께는 미친 자입니다. สำหรับเขาเป็นคนที่บ้าในพระเจ้าครับ 세상 사람들을 향해서는 아주 정상적인 ต่อ 사람입니다. หน้าผู้คนธรรมดาเขาเป็นคนธรรมดาครับ 여러분들이 그 선교사가 되시고 เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นมิชชันนารีคนนั้น 여러분들이 그 선교사의 신분으로 และขอให้เราถือครองสถานภาพนี้ 오늘 예배에 승리하시기 และ 바랍니다. มีชัยชนะในการนมัสการในวันนี้นะครับ 오늘 제목이 위로부터 오는 위로인데요. หัวข้อในวันนี้คือการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบน 오늘 나오는 나홈 선지자의 이름이 위로하시다라는 뜻을 가진 선지자입니다. ความหมายของผู้เผยพระวจนะนาฮูมคนนี้ครับเขามีความหมายชื่อของเขานั้น คือพระองค์ทรงปลอบโยน 우리는 이 땅 살아가면서 เราใช้ชีวิตในแผ่นดินนี้ 뭐가 필요한 사람이냐? และเราเป็นคนที่จำเป็นในเรื่องอะไร 위로가 필요한 เรา 사람들이에요. เป็นคนที่จำเป็นที่ต้องได้รับการปลอบโยนครับ 우리가 찾아오는 문제 속에 ในปัญหาที่ถาโถมมาหาเรา 지금 현재 있는 문제와 ในปัญหาที่เรามีอยู่ณตอนนี้ 앞으로 우리가 인생 살아가면서 찾아오는 모든 문제 속에 และปัญหาทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราต้องเผชิญ 저와 여러분들은 위로가 필요한 사람들이에요. สำหรับเราแล้วเราจำเป็นการปลอบโยนครับ 물론 주변에 우리 같은 뜻을 같이 하는 사람들의 위로도 แน่ 필요하지만 นอนครับว่าเราจำเป็นต้องมีการปลอบโยนที่มาจากคนรอบข้างของเรา 가장 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคืออะไร 위로부터 오는 위로입니다. เป็นการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนครับ 다시 말하면 하나님이 주시는 위로지요. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือเป็นการปลอบโยนที่พระเจ้าทรงปลอบโยนเรา 그래서 우리가 서론적으로요. เพราะฉะนั้นในบทนำในวันนี้ครับ 우리에게 왜 위로부터 오는 위로가 필요하느냐? ทำไมเราถึงจำเป็นต้องได้รับการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบน 모든 인간에게 필요한 것이 뭐냐? 하나님의 위로입니다. สิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้จำเป็นต้องได้รับคือการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้าครับ 그래서 우리가 먼저 서론적으로 생각해야 될 부분이 세 가지인데요. 첫째가 เพราะ 원죄입니다. ฉะนั้นมี3สิ่งในบทนำนี้ที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึง อย่างแรกนั่นก็คือบาปดั้งเดิมครับ 이 세상은 원죄 가운데 있고요. 우리는 원죄 문제를 가지고 태어난 사람들이에요. โลกใบนี้อยู่ท่ามกลางบาปดั้งเดิม และเราเป็นผู้คนที่เกิดมาพร้อมกับบาปดั้งเดิม 원죄는 뭐지요? บาปดั้งเดิมคืออะไรครับ 모든 죄의 뿌리, 모든 죄의 เป็น 시작입니다. รากของทุกบาปและเป็นจุดเริ่มต้นของบาปทั้งหมด 그 내용은요. แล้วเนื้อหานั่นแหละครับ 하나님의 말씀에 불순종한 คื 거예요. อการไม่เชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าครับ 더 구체적으로 ถ้า 얘기하면요. พูดให้ลงรายละเอียดลงไปอีกหน่อยหนึง 하나님이 첫 번째 인간 아담을 에덴에서 살게 하시고 그 에덴에 법을 만드셨어요. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คนแรกที่ชื่อว่าอาดัมและให้ใช้ชีวิตอยู่ในเอเดนสวนเอเดนนี้ โดยมีเงื่อนไขหนึ่งอย่างหรือกฎหนึ่งข้อ 그 법을 하나님께서 아담과 하신 약속입니다. และกฎที่พระเจ้าทรงให้กับอาดัมนั้นนั่นคือพระสัญญาที่พระเจ้ามอบให้กับอาดัม 그게 언약이고 약속이고 법이지요. และนั่นคือพันธสัญญาคือกฎ 그 법은 한 가지였어요. แล้วกฎนั้นมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 이 에덴 동산에서 마음껏 즐기고 누리되 ว่าให้ชื่นชมยินดีและมีความสุขสนุกสนานในสวนเอเดนอย่างเต็มที่ 오직 한 가지 선악과를 따먹지 말라. แต่มีเพียงแค่อย่างเดียวคืออย่ากินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 많은 법을 지키라, 많은 약속을 한 것이 아닙니다. 한 가지를 한 พระเจ้า 겁니다. ไม่ได้ให้รักษากฎหมายหลายอย่าง หรือให้รักษาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่พระเจ้าให้แค่อย่างเดียวครับ
여긴 태국 분들도 계시지만요. ในที่นี่มีคนไทยด้วย 한국 분들을 포함해서 แล้วก็มีคนเกาหลีด้วย 미국에서 오신 분들도 แล้วก็ 계시고 มีคนที่มาจากอเมริกาด้วย 버마에서도 오신 분들이 มี 계세요. ที่คนมาจากเมียนมาด้วย 그 외국인들은 여기 태국에 살려면 태국 법을 따라야 돼요. แล้วเราคนต่างชาติเมื่อเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องตามกฎหมายประเทศไทย 그 중에 하나가 뭐냐? แล้วหนึ่งในนั้นคืออะไร 우리 외국인들은 보통 1년간 비자를 갖다 1년 매년 연장을 하면서 살죠. ส่วนใหญ่แล้วคนต่างชาติที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องต่อวีซ่าในทุกๆปี 그 1년이라는 그 약속을 지켜야 돼요. แล้วก็ต้องรักษากฎนั้นก็คือ1ปี 그래서 1년이 지났는데 비자가 연기가 안 되면 แล้วถ้าสมมติว่ามันอยู่เกินมา1ปีแล้วแต่ไม่ทำการต่อวีซ่า 우리는 여기 태국에 머물 수가 없어요. เราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ในแผ่นดินไทยต่อไป 나가야 되는 ก็ 겁니다. ต้องออกไปครับ 그게 태국의 법이에요. นั่นคือกฎหมายของประเทศไทย 1년이 지나서 그걸 잠시 뭐 실수를 했거나 아니면 능력이 없어서 비자를 연기를 못했다. ผ่านมา1ปีแต่อาจจะด้วยอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆมากมายทำให้เราไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าได้ 그럼 나가야 됩니다. งั้นเราต้องออกครับ 잘못한 거 없어도 ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นพิเศษ 착하지 않아도 ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนดี 그거에 상관없이 ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ครับ 법적으로 나가야 되는 거예요. แต่ว่าเราต้องออกเพราะมันเป็นกฎหมาย 아담이 สำหรับอาดัมครับ 에덴 동산에서 충분히 에덴의 축복을 누리려면 เพื่อที่เขาจะสามารถชื่นชมยินดีกับสิ่งที่อยู่ในสวนเอเดน 그 조건은 에덴의 법을 지키는 เงื่ 거예요. อนไขที่เขาจะอยู่ในสวนเอเดนนั้นคือการรักษากฎของเอเดน 그 법을 어긴 것이 แล้วเขาได้ทำผิดกฎนั้น 죄의 시작이 됐고 นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความบาป 그걸 우리가 말씀에 대해서 어긴 거기 때문에 불순종이라고 얘기하는 แล้ว 겁니다. นั่นคือการไม่เชื่อฟังพระวจนะเราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าการไม่เชื่อฟังครับ 그 결과는 แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 아담은 결국 그 에덴을 떠나는 อาดัมก็ได้ออกจากสวนเอเดนนั้นไป 신라건이 된 거죠. กลายเป็นแดนอันสูญเสียความสุขไป 그러니까 아담한테 있어서 เพราะฉะนั้นสำหรับอาดัมแล้วครับ 신라건이냐 복라건이냐는 การที่เขาจะอยู่ในแดนอันมีสุข หรือแดนอันสูญเสียความสุขนี้ 그 기준이 언약 안에 있느냐 언약 바깥에 있느냐. มาตรฐานมีอยู่แค่นี้เลยครับว่าอยู่ในพันธสัญญาหรืออยู่นอกพันธสัญญา 여러분 이 다 아는 사실을 왜 또 얘기하느냐. ทุกท่านครับความจริงที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเอามาพูดอีกครั้งหนึ่ง 중요한 게 있습니다. มันมีสิ่งที่สำคัญอยู่ครับ 이 선악과를 따먹으면 에덴에서 떠나야 되고 이 선악과를 따먹으면 죽는다는 เมื่อ 겁니다. กินผลรู้ดีรู้ชั่วก็ต้องออกจากสวนเอเดนนี้ไป 반대로 얘기하면요. ถ้าพูดให้กลับกันครับ 그 약속을 어기면 죽는다라고 하면 เมื่อบอกว่าถ้าไม่รักษากฎต้องตาย 죽을 만큼 그렇게 중요한 약속이라면 แล้วมันเป็นกฎที่สำคัญถึงขนาดที่ว่าผลที่จะเกิดขึ้นคือความตาย 저와 여러분들은 체험해 보지 않았지만 도대체가 에덴의 복이 어떤 복이길래 ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยมีประสบการณ์ แต่พระพรในสวนเอเดนเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน 죽음을 담보로 한 약속입니까? ถึงขนาดที่ต้องเอาความตายมาค้ำประกันในสัญญานั้น 여러분 태국에서 1년 비자를 못 받아가지고 나가야 ทุก 돼요. ท่านครับถ้าไม่รับการต่อวีซ่าก็ต้องออกจากประเทศไทยไป 근데 비자 없이 태국에서 1년을 살다가 만약에 추방을 당하게 แต่ 되면 กลับกันถ้าถูกจับและถูกไล่ออกจากประเทศ 제가 알기로는 3년간 다시 태국에 못 เท่า 들어옵니다. ที่อาจารย์ทราบคือโดนแบ็คลิสต์3 ปี 그 법과 그 법을 지키지 않았을 때 그거는 같이 비례하는 เพราะ 거지요. ฉะนั้นกฎหมายกับการลงโทษมันจะควบคู่กันไป 하나님이 아담에게 하신 법, เพราะฉะนั้นกฎที่พระเจ้ามอบให้กับอาดัม 선악과의 법, กฎแห่งผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 그걸 놓치면 ถ้าสูญเสียสิ่ 죽는다는 งนี้ 거예요. ต้องตาย 그러면 반대로 ถ้าเป็นแบบนั้นคิดกลับกันครับ 죽지 않으면 살아있다는 것 ถ้า 아닙니까? ไม่ตายก็คือเรามีชีวิตอยู่ 그 삶이 어떤 삶이냐 แล้ว 이거예요. ชีวิตที่มีชีวิตอยู่นั้นเป็นชีวิตแบบไหน 죽으면 우리가 다 ถ้าเรา 없어지잖아요. ตายทุกอย่างมันจะหมด 그 없어질 수밖에 없는 그 엄청난 복이 뭐냐 แล้ว 이겁니다. พระพรเหล่านั้นที่ต้องสูญสิ้นไปมันเป็นพระพรแบบไหนกัน 그리고 그 아담이 신라건을 했을 때 돌아오는 회복할 수 있는 길은 뭐지요? แล้วเมื่อ lost paradise หรือเป็นแดนอันสูญเสียความสุขไปแล้ว วิธีการรื้อฟื้นคืออะไรครับ 다른 길은 없어요. ไม่มีวิธีการอื่น 여자의 후손 되시는 그리스도를 통해서만 구원받아야 회복이 되는 거예요. ได้รับการรื้อฟื้นโดยผ่านพงศ์พันธุ์ของหญิงผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่จะสามารถจะรื้อฟื้นสิ่งนี้ได้ 무화과 나무 잎으로는 안 되기 때문에 가죽
옷을 입어야만 되는 ด้วย 거예요. ใบมะเดื่อไม่สามารถปกปิดได้ ก็เลยต้องใส่เสื้อหนังสัตว์ 여인의 후손이나 가죽 옷이나 전부 그리스도의 เพราะ 상징입니다. พงศ์พันธุ์ของหญิง หรือเสื้อหนังสัตว์นั้นเป็นการเล็งให้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ทั้งหมด 그 그리스도가 아니면 회복될 수 없는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่พระคริสต์ก็ไม่สามารถรับการลื้อฟื้น 약속을 어기면 죽을 수밖에 없는 그 약속. สัญญานั้นที่ถ้าไม่รักษาไว้จะต้องตายแน่นอน 그 약속을 회복하려면 그리스도가 죽으셔야만 되는 그 약속. และสัญญานั้นเพื่อรับการลื้อฟื้นพระคริสต์ต้องตายบนไม้กางเขน 그럼 그 약속 안에만 있다면 그 복이 얼마나 큰지 여러분들이 상상하실 수 นั่น 있잖아요. หมายความว่าเราสามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อรักษากฎนั้นพระพรที่ได้รับมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน 한 번도 보지 못한 에덴을 เอเดนที่เราไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียว 우리가 어떻게 이해할 수 เรา 있습니까? จะเข้าใจได้ยังไงครับ 그 결과로 이뤄진 일을 보고 우리가 생각할 수 있는 เรา 거예요. สามารถที่จะมองเห็นได้โดยผ่านผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 원죄라는 건 모든 것을 다 잃은 거요. บาปดั้งเดิมคือการที่เราสูญเสียทุกอย่าง 원죄에서 해방됐다는 것은 모든 것을 다 얻은 ใน 겁니다. การที่เราหลุดพ้นออกมาจากบาปดั้งเดิมนั่นหมายความว่าเราลื้อฟื้นทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกัน 그런 원죄를 저와 여러분들이 이해하셔야 되는 และ 거예요. เราต้องเข้าใจบาปดั้งเดิมนี้จริง 하나님의 위로라면 가장 큰 위로가 뭐냐? ๆ การปลอบโยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าคืออะไร 우리를 그 원죄 가운데서 해방시켜 주신 เพื่อให้ 거예요. เราหลุดพ้นออกมาจากบาปดั้งเดิมนั้น 또 한 가지가 뭐냐? และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร 저와 여러분들이 갖고 있는 영적 คือปัญ 문제입니다. หาฝ่ายวิญญาณที่เรามีกันอยู่ครับ 우리 인간은 육신만 갖고 있는 존재가 아니라 มนุษย์ไม่ใช่ตัวตนที่มีเพียงแค่เนื้อหนังเท่านั้น 하나님의 형상을 닮은 แต่เป็นผู้ที่เหมือนกับพระฉายาของพระเจ้า 영이신 하나님처럼 우리는 영적인 존재예요. เราเป็นตัวตนที่มีฝ่ายวิญญาณเหมือนกับพระเจ้า 지금 여러분들에게 สำหรับเราณตอนนี้ 문제가 있다면 ถ้ามีปัญหา 그 문제 뒤에는 진짜 그 문제의 진짜 문제가 숨겨져 있어요. ในปัญหานั้นจะมีปัญหาที่แท้จริงถูกซ่อนไว้อยู่ครับ 그건 우리가 해결할 수 없기 때문에 สิ่งนี้เราไม่สามารถแก้เองได้ 숨겨져 있으니까 해결할 수 없지요. เพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่เราเลยแก้เองไม่ได้ถูกไหมครับ 그게 뭐냐? 영적 แล้วนั่น 문제입니다. คืออะไรนั่นคือปัญหาฝ่ายวิญญาณ 지금 가정적으로 가난하다? ถ้าครอบครัวเรายากจน 문제지요. มันเป็นปัญหาครับ 근데 더 큰 문제는 แต่ 뭐냐? ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคืออะไร 눈에 안 보이게 가난할 수밖에 없는 내 지금 보이지 않는 영적 상태예요. คือสภาพฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นที่ทำให้เราอยู่ท่ามกลางความยากจนนี้ 지금 내가 육신적으로 가난한 게 문제입니까? 내가 영적으로 가난한 거에 눌릴 수밖에 없고 가난한 것 때문에 힘들 수밖에 없는 내 영적 상태가 진짜 문제입니까? การที่เรายากจนเป็นปัญหาหรือสภาพฝ่ายวิญญาณที่เราจมอยู่ในความยากจนนี้อะไรเป็นปัญหาจริงๆครับ 여러분들이 실제 눈에 보이는 문제보다 눈에 보이지 않는 문제를 진짜 안 되면 มากกว่าปัญหาที่ตามองเห็น แต่ถ้าเรารู้จักปัญหาที่ตามองไม่เห็นจริง 여러분들이 갖고 있는 문제는 결코 걸림돌이 아닌 ๆ ปัญ 디딤돌입니다. หาที่เราถือครองอยู่นั้นมันไม่ใช่อุปสรรค แต่สิ่งนั้นจะเป็นเบื้องหลังที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จครับ 이 하나님의 위로를 받은 자는 이해할 수 있는 เป็น 내용들이에요. เนื้อหาที่ผู้ที่ได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้าจะสามารถเข้าใจได้ 그 하나님의 위로가 임하지 않으면 절대 이해할 수 없는 말씀이기도 และ 합니다. กลับกันครับเป็นพระวจนะที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ถ้าไม่มีการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า 여러분 우리의 미래 문제는요. ทุกท่านครับแล้วในข้อที่สามครับปัญหาอนาคตของเราล่ะครับ 우리의 미래는 한 번도 가보지 않은 우리의 미래는 어떤 것이 우리의 อ 미래입니까? นาคตของเราที่เราไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียวเป็นอนาคตแบบไหนกัน 여러분들의 과거와 오늘이 미래입니다. อดีตและวันนี้ของเราคืออนาคตครับ 여러분들의 미래가 보여져야 돼요. ทุกท่านต้องมองเห็นอนาคตของท่าน 미래가 어떻게 보여져야 ต้อง 되느냐? มองเห็นยังไง 미래가 영원으로 보여져야 ต้อง 됩니다. มองเห็นว่าอนาคตเป็นนิรันดร์ครับ 그 미래가 영원이 될 때 오늘을 진짜 알 수 있는 และ 거예요. เมื่อเรามองเห็นว่าอนาคตเป็นนิรันดร์เราถึงจะมองเห็นวันนี้ที่ชัดเจน 여러분의 미래가 영원이 될 때 오늘을 진짜 누릴 수 있고 และเราถึงจะสามารถชื่นชมยินดีในวันนี้ได้อย่างชัดเจน 실제로 오늘을 바라볼 수 있는 และจะม 겁니다. องเห็นวันนี้อย่างถูกต้อง 그래서요. เพราะฉะนั้นครับ 여러분들의 미래 문제는 ปัญหาอนาคตของเรา 희망이냐 เป็น 두려움이냐입니다. ความหวังหรือเป็นความหวาดกลัวครับ 여러분들의 미래가 희망으로 보이느냐? ถ้าเรามองเห็นอนาคตของเราเป็นความหวัง 그 희망이 보이지 않으면요. แต่กลับกันถ้าเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นความหวัง 두려움을 가질 수밖에 없는 세상 가운데 우리는 지금 살고 있고 앞으로 그 두려움은 더 커질 겁니다. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ถ้าไม่ใช่ความหวังเราจะอยู่ในความหวาดกลัวอัตโนมัติ และนั่นคืออนาคตของเรา 참고로 제가 한 5분 40초 정도 되는 동영상을 준비를 อาจาร 했는데요. ย์เตรียมวิดีโอประมาณ5นาทีกว่าๆไว้ 과연 หนึ่ 그게 งนะครับ
어떻게 여러분들이 느끼실지 한번 잠시 보도록 เรา 하겠습니다. จะดูวิดีโอด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ 같이 보고 계시는데 아마 보는 눈은 서로 다를 수 있을 거예요. อาจจะดูคลิปเดียวกันแต่สิ่งที่เราคิดอาจจะแตกต่างกันเลย 그냥 화면만 보셔도 충분히 아마 이해가 되실 것 같습니다. คิดว่าน่าจะเห็นน่าจะเข้าใจ 역시 시대가 온라인 시대네요. 여러분 집중이 더 확실히 되네요. เรารู้สึกว่าเป็นยุคออนไลน์จริงๆทุกคนจดจ่อไปหน้า Oh, this is freaking me out right now. Oh my god.
예, 지금 보신 것처럼 우리 눈으로 보면 기적적인 일이 벌어진 겁니다. โอเคเหมือนกับที่เห็นมันดูเหมือนราวดังปาฏิหาริย์ 제가 저 프로를 한 몇 번 본 적이 있는데요. ที่อาจารย์เคยเห็นรายการนี้หลายครั้ง 정말 우리 눈으로 봤을 때는 이해 안 되는 일들이 벌어지는 거지요. จริงๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่เรายากที่จะเข้าใจ 저런 일들이 앞으로 계속해서 많이 벌어질 수 있고요. แล้วอนาคตก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะขึ้น 또 저런 화면을 가지고 많은 사람을 갖다가 부른다면 아마도 그쪽으로 많이 가겠지요. แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาจริง 그냥 ๆ 간단하게 ก็จะ 얘기해서 ฝั่งนั้นแต่ถ้าพูดง่าย 좀 능력이 보인 겁니다. ๆ ก็มีความสามารถ 근데 저 능력은 แต่ความสามารถเหล่านั้น 사람들을 순간 놀라게 하는 능력이지요. ก็เป็นความสามารถที่ทำให้ผู้คนตกใจขณะหนึ่ง 저게 실제 사실은 아니라는 거지요. แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความจริง 저 인형이 진짜 사람이 될 수 있다면 ว่าถ้าสมมติว่าตุ๊กตามันเป็นมนุษย์ได้จริง 우린 저 젊은 친구를 지금부터 ๆเรา 믿어야지요. ก็คงต้องไปเชื่อเขา 그건 실제 어떤 현상일 뿐이지 มันเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏออกมาอย่างหนึ่ง 실제적인 내용은 아니라는 แต่ 거예요. ว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อหาความเป็นจริง 눈에 보이지 않지만 실제 내용은 뭐냐? แต่เนื้อหาความเป็นจริงที่ตามองไม่เห็นคืออะไร 저와 여러분들이 그리스도를 통해서 구원받아서 하나님의 자녀가 되고 천국을 소망으로 삼고 사는 자가 되었다는 คื 겁니다. อเราถูกกลายเป็นผู้ที่ได้รับความรอดโดยผ่านพระเยซูคริสต์และกลายเป็นลูกของพระเจ้านี่ต่างหากที่เป็นความจริง 저와 여러분들이 이 확신 속에서요. ทุกท่านครับในความมั่นใจในเรื่องนี้ 눈에 보이는 그 어떤 것에도 유혹되지 않을 정도의 믿음이 있어야 되는 ขอให้เรา 겁니다. อยู่ในระดับที่ว่าไม่ว่าเราจะเห็นปฏิกิสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงก็ตาม เราจะไม่หวั่นไหวขอให้เรามีความเชื่อนี้ครับ 앞으로는 저런 일들이요 곳곳에서 보여질 거예요. เพราะในอนาคตการอัศจรรย์ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก 실제 저거는 눈에 보이는 현상일 แล้ว 뿐입니다. นั่นก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้น 그리고 저 일을 종사하는 사람들은요 개인들이 힘들 수밖에 없어요. แล้วคนที่ทำการงานเหล่านั้นส่วนตัวเขาก็จะลำบากเหมือนกัน 그래서 저와 여러분들이 가장 정상적으로 미래에 대한 믿음을 갖는 방법은 뭐냐? เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความเชื่อที่ถูกต้องในอนาคตคืออะไร 성경이 기준이 되는 겁니다. ให้พระคัมภีร์เป็นมาตรฐานครับ 성경만이 우리의 미래 문제를 확실히 보장할 수 있는 มี 거예요. เพียงแค่พระคัมภีร์เท่านั้นที่จะยืนยันอนาคตของเราได้ 그래서 오늘 본문을 통해서요 เพราะฉะนั้นโดยผ่านพระวจนะในวันนี้ 위로부터 온 위로가 무엇인지를 보면요 เมื่อเรามองดูนะครับว่าการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนคืออะไร 결국 이 나흠의 주제는 뭐냐? ท้ายที่สุดแล้วพระธรรมนาฮูมนี้เนื้อหาเนี่ยพูดถึงอะไร 아수르는 곧 멸망할 것이다라는 พูด 겁니다. ถึงว่าอัสซีเรียจะต้องพินาศ 그래서 그 멸망을 허락하시는 하나님이 누구냐? แล้วพระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้เกิดความพินาศนี้คือใคร 첫 번째가 하나님의 품성입니다. ในข้อที่หนึ่งครับพระลักษณะของพระเจ้าครับ 하나님은 공의의 하나님이세요. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม 그래서 오늘 1장 2절에 보니까 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในข้อที่หนึ่งบทที่หนึ่งข้อสองที่เราอ่านไปในวันนี้นะครับ 무슨 표현을 썼냐면 질투하시면서 보복하신다 그랬어요. บอกว่าพระองค์ทรงหวงแหนและตอบโต้ 여러분들은 아무도 관계없는 사람을 질투합니까? ทุกท่านครับเราจะหวงแหนคนที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมครับ 보복할 정도로 질투한다라고 하면 แล้วถ้าหวงแหนถึงขนาดที่ต้องตอบโต้ออกมา 거기는 보이지 않는 사랑이 있겠지요. ในนั้นก็จะมีความรักที่ตามองไม่เห็นอยู่ 또 거스리는 자를 보복하고 진노한다 และ 그랬어요. พระองค์ทรงพิโรธและตอบโต้ผู้ที่ต่อต้านพระองค์ 여러분 누구한테 마음이 상합니까? ใครเราเสียใจกับใครครับ 자기의 말과 자기의 마음에 거슬리게 하는 자한테 우리가 보복하고 싶은 마음과 진노가 생기겠지요. เราจะรู้สึกโกรธรู้สึกตอบโต้กับคนที่ทำให้เราเสียใจ 또한 대적하는 자에게 진노를 품으신다 그랬어요. และพระองค์ทรงพิโรธแก่ศัตรูผู้ที่เป็นศัตรูกับพระองค์ 하나님이 이 공의를 행하시는 이유가 เห 뭘까요? ตุผลที่พระเจ้าต้องทำความยุติธรรมนี้เพราะอะไรครับ 그건 우리 인간의 편에 서서 죄를 용서하지 않으시기 때문인 นั่นหมายความ 거예요. ว่าพระเจ้าจะไม่ทรงยืนอยู่ข้างมนุษย์และอภัยโทษบาปของมนุษย์ 그 이유는 뭐냐? เหตุผลนั้นเพราะอะไร 하나님은 공의의 하나님이지만 사랑의 하나님이기 때문에 เพ 그렇습니다. ราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมแต่ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักเช่นกัน 공의로부터 그러니까 정의로부터
뭘 하기 위해서지요? เพราะว่าอะไรเพื่อที่จะรักษาความชอบธรรมเอาไว้ 여러분 우리가 죄 지은 사람을 죄 가운데 그대로 두면 ทุกท่านครับคนที่ทำบาปและเราปล่อยเขาทิ้งไว้ในความบาปแบบนั้น 그 죄인이 더 죄를 짓게 되고 คนบาปนั้นก็จะทำบาปมากยิ่งขึ้น 또한 그 죄로 인해서 다른 사람이 피해를 และ 입지요. โดยผ่านความบาปนั้นผู้คนมากมายจะได้รับผลกระทบ 그래서 하나님은 어쩔 수 없이 เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับที่พระเจ้า 사랑을 위해서 공의를 이루시는 거예요. พระองค์จึงต้องทำให้ยุติธรรมเพื่อความรักของพระองค์ด้วย 그래서 그 하나님은 그 공의를 이루시기 위해서 และเพื่อที่จะให้ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น 기다려 주시는 พระอง 겁니다. ค์จึงรอครับ 그래서 하나님이요 공의와 동시에 사랑을 같이 갖고 계시는 분이 เพ 하나님이세요. ราะฉะนั้นผู้ที่มีทั้งความยุติธรรมและความรักในเวลาเดียวกันนั่นก็คือพระเจ้าครับ 그 합쳐진 것이 하나님의 주인된 권리입니다. แล้วสิ่งที่รวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันนั่นก็คือสิทธิ์ของการเป็นเจ้านายของพระเจ้าครับ 하나님의 주권이죠. หรือก็คือสิทธิอำนาจของพระเจ้า 여러분 하나님이 우리 인생의 주인 되고 이 세상의 주인이 되셔야 되는 이유가 ทุกท่าน 있습니다. ครับมันมีเหตุผลครับว่าทำไมพระเจ้าต้องเป็นผู้ที่เป็นเจ้านายชีวิตเราและเป็นเจ้าของโลก 우리가 주인이 되면요 ถ้าเราเป็นเจ้าของเราเองนะครับ 그 주인한테 주어진 권리 권세를 틀리게 사용을 해요. อำนาจของการเป็นนายเมื่อเรามีแล้ว เราจะใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องครับ 남용 그러니까 잘못 사용해요. หรือใช้ผิด 그러다 보니까 나오는 현상은 뭐냐? และเพราะเป็นแบบนั้น 많은 사람들로부터 수용할 수 있는 능력을 잃어버려요. เราสูญเสียกำลังที่สามารถยอมรับผู้คนมากมายเข้ามาครับ 그래서 하나님이 나의 주인이 되어 주셔야 เพ 되고 ราะฉะนั้นพระเจ้าต้องเป็นนายเป็นเจ้านายชีวิตของเรา 이 세상의 주인이 되어 주셔야 되는 และ 이유입니다. พระองค์ต้องเป็นเจ้าของโลกใบนี้นี่คือเหตุผลที่ต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นครับ 여러분들이 주인 된 상황을 한번 생각을 해보세요. ทุกท่านลองคิดถึงสถานการณ์ที่ทุกท่านเป็นเจ้าของดู 과연 여러분들에게 주인 된 권리와 권세가 주어졌을 때 ว่าในตอนที่เราได้รับสิทธิ์และอำนาจนั้นเข้ามา 정말 정확하게 다른 사람들을 수용하면서 그 권리와 권세를 사용할 수 있는지 เราสามารถใช้สิทธิ์และอำนาจนั้นโดยที่ยอมรับผู้คนรอบข้างด้วยได้ไหม 그게 되어진다면 ถ้ามันทำได้จริง 이 땅의 문제는 ๆ ปัญ 없어집니다. หาของโลกใบนี้มันก็จะจบลง 우리한테 그런 능력이 없기 때문에 แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีความสามารถในเรื่องนี้ 우리는요 하나님이 주인 된 그 권리 속으로 들어가야 되는 เรา 거예요. จึงต้องเข้าไปในสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงเป็นเจ้านายชีวิตของเรา 그래서 저와 여러분들을 붙잡아 줄 수 있는 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถที่จะยึดจับเราไว้ได้นั้นคืออะไร 우리가요 우리의 무능함을 인정하는 คือการที่เราย 거예요. อมรับในความไร้ความสามารถของเราครับ 그 인정이 곧 และ 고백입니다. การยอมรับนั้นคือคำสารภาพ 그 고백으로만 끝나는 것이 และ 아니라 ไม่ใช่ให้จบลงแค่คำสารภาพเท่านั้น 그걸 가지고 แต่ขอให้เราถือครองสิ่งนี้ 내 능력이 아닌 하나님의 능력, 그리스도의 능력으로 도전하는 거지요. แต่เราท้าทายไม่ใช่ด้วยความสามารถของเราแต่ด้วยฤทธานุภาพของพระคริสต์ด้วยฤทธานุภาพ 그때 우리는 แล้วในตอนนั้น 그리스도의 แหละครับ 증인이 되는 ที่เรา 겁니다. จะเป็นพยานของพระคริสต์ 그래서 두 번째로 보면요, 니느웨에 대한 경고예요. แล้วในข้อที่สองครับเขารู้ว่าต่อเมืองนินาเวครับ 무엇에 대한 경고냐? และเป็นหรือก็คือคำเตือนนะครับและเป็นคำเตือนเกี่ยวกับอะไร 니느웨가 섬기는 우상을 포함한 부패와 타락, 제약에 대한 경고예요. ว่าเป็นการเตือนต่อรูปเคารพต่อความเน่าเฟะความเสื่อมของเมืองนินาเว 근데 이 나훔 선지자와 다른 선지자와 다른 게 있다면요. แต่ถ้ามีความแตกต่างของผู้เผยพระวจนะนาฮูมกับคนอื่นๆนะครับ 우리가 지난번에 봤던 오바다 선지자는요. เหมือนกับที่เราดูไปเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างโอบาดีนะครับ 에돔 나라를 향해서 โอบาดีเนี่ยพยากรณ์สู่เอโดม 회개와 동시에 심판을 같이 예언한 거예요. โดยพยากรณ์ในเรื่องของการพิพากษาและการกลับใจพร้อมกัน 다음 주에 볼 하박국 선지자는 แล้วในสัปดาห์หน้าที่เราจะมาดูนะครับผู้เผยพระวจนะฮาบากุก 바벨론에 대한 회개와 심판을 같이 예언한 거예요. เขาพยากรณ์ในเรื่องสู่บาบิโลนนะครับในเรื่องของการพิพากษาและการกลับใจ 근데 오늘 나훔 선지자는요. แต่ว่าผู้เผยพระวจนะนาฮูมคนนี้ครับ 아수르를 향해서 회개 없이 오직 심판만 선포하고 예언한 เขา 겁니다. เป่าประกาศต่ออัสซีเรียโดยที่มีเพียงแค่การพิพากษาเท่านั้น 여러분들이 아시다시피 요나 선지자를 통해서 우리는 확인했잖아요. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีโดยผ่านพระธรรมโยนา 100년 전에 니느웨는 요나 선지자를 통해서 회개했어요. ว่า100 ปีที่แล้วนินาเวได้ทำการกลับใจ โดยผ่านผู้เผยพระวจนะโยนา 근데 100년이 지난 지금 나훔 시대에는 แต่ว่าในยุคสมัยของนาฮูมครับที่ผ่านมาแล้ว100 ปี
그 회개했던 과거와 달리 너무 지금 악해진 거예요. ไม่เหมือนกับอดีตที่เคยกลับใจตอนนี้ชั่วร้ายมาก 그래서 나훔 선지자를 통해서 회개 없이 오직 심판만 선포를 한 ๆ เพ 거예요. ราะฉะนั้นการเป่าประกาศจึงไม่มีการกลับใจครับเป่าประกาศแค่การพิพากษาที่จะเกิดขึ้นเท่านั้น 그게 하나님의 공의라면 แล้วถ้านั่นคือความยุติธรรมของพระเจ้า 왜 그들을 경고할 수밖에 없는가? ทำไมพระเจ้าต้องเตือนพวกเขา 그들로부터 억압받고 핍박받는 유다를 구원하기 위함이에요. เพื่อที่จะให้ผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างยูดาห์นั้นได้รับความรอดครับ 하나님은 주인된 권리를 통해서 พระเจ้า 공의를 베푸실 때 또한 사랑을 포함한 ใน 공의라니까요. ตอนที่พระเจ้าทรงใช้สิทธิอำนาจของพระองค์ในการแสดงถึงความยุติธรรมออกมา แล้วนั่นคือการแสดงออกถึงความรักเช่นกันครับ 그래서 세 번째로 보면요, 니느웨는 결국은 멸망을 합니다. เพราะฉะนั้นในข้อที่3ใหญ่ครับท้ายที่สุดแล้วเมืองนินาเวก็พินาศครับ 당연히 그 멸망의 원인은 제약이고 교만이고 패망이에요. แล้วแน่นอนครับว่าต้นเหตุของหรือสาเหตุของความพินาศนั้นคือความชั่วร้ายความหยิ่งยโสและความล้มเหลว 그 패망을 뭘로 비교를 하느냐? แล้วความล้มเหลวนี้เราเอามาเปรียบเทียบกับอะไร 나훔서 3장 8절은요. ในบทที่3ข้อ8นะครับ 노아몬이라는 그 지역을 두고 이 아수를 비교하는 거예요. คือพูดถึงพื้นที่ของโนอาโมนนะครับหรือนครของพระอาโมนเนี่ย 노아몬이라는 건 이집트의 수도입니다. การที่บอกว่าโนอาโมนเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอียิปต์ครับ 이집트에서 섬겼던 태양신의 그 아몬의 성읍이라는 이름을 갖고 있는데요. และมีชื่อของพระอาโมนที่อียิปต์เคยนมัสการเป็นเทพของอียิปต์ 왜 여기서 노아몬을 แต่ว่า 이야기하느냐? ทำไมข้อพระคัมภีร์นี้ถึงเอามาพูดถึงโนอาโมน 노아몬이 바로 아수르에 의해서 파괴되고 멸망받은 거예요. โนอาโมนถูกทำลายและพินาศโดยผ่านอัสซีเรียครับ 근데 그 노아몬이 받은 파괴와 멸망을 지금 아수르가 받을 거라는 และ 거예요. ความพินาศที่โนอาโมนเคยได้รับอัสซีเรียจะได้รับในตอนนี้ 이 노아몬은요, 한마디로 얘기하면 천연적인 และ 요새입니다. พื้นที่โนอาโมนครับเป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติ 그 아수르 사람들의 노력에 의해서 만들어진 것이 ว่า 아니라 ไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นป้อมปราการเพราะความสามารถหรือความพยายามของคนอัสซีเรีย 원래부터 주어진 거죠. แต่มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วครับ 태국의 푸켓 얼마나 เหมือน 아름답습니까? กับภูเก็ตในประเทศไทยสวยขนาดไหนครับ 그게 태국 사람들이 노력하고 해서 발전은 시켰을지 모르지만 근본은 하나님이 주신 แน่ 거거든요. นอนครับว่าคนไทยพัฒนาให้มันดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้น แต่พระเจ้าเป็นคนสร้างมาตั้งแต่แรก 그래서 사실은 불신자들은 모르지만 เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ไม่เชื่อเขาอาจจะไม่รู้ 여러분들이 푸켓을 갔을 แต่ 때에는 เมื่อเราไปภูเก็ต 푸켓의 그 아름다움 속에 하나님의 창조가 보이셔야 ใน 돼요. ความงดงามนั้นเราต้องมองเห็นถึงการทรงสร้างของพระเจ้าอยู่ในนั้นด้วยครับ 불신자들은 그걸 볼 수 있는 눈이 없지만 เนื่องจากผู้ไม่เชื่ออาจจะไม่มีสายตาที่จะมองเห็นความสวยงามแบบนั้น 저와 여러분들은요, แต่สำหรับเราครับ 그 사실 속에서 เราต้องอยู่ท่ามกลางความเป็นจริง 하나님의 창조의 능력을 볼 수 있는 사람들이 많아져야 이 세상이 창조 사회가 되는 และ 겁니다. มองเห็นถึงการทรงสร้างที่พระเจ้าทรงทำไว้ และเมื่อคนเหล่านี้มากขึ้น สังคมจะเรียนรู้ถึงการทรงสร้างมากขึ้นครับ 그리고요, 노아몬의 또 하나의 우리에게 교훈은 뭐냐? แล้วหนึ่งในสิ่งที่โนอาโมนสอนถึงเราอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรทราบไหมครับ 국가적으로 보면 아수르가 받은 혜택이에요. ถ้าดูใน 특혜예요. ด้านของประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ที่อัสซีเรียได้รับ 그걸 저와 여러분들이 개인적으로 이걸 적용을 แล้ว 시키면요, ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับตัวเราเลยครับ 하나님이 여러분들 개인에게 주신 달란트가 있어요. มีตารางที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราส่วนตัว 그 달란트 แล้วตารางเหล่านั้น 내가 노력을 해서 얻은 것이 아니라 เราไม่ได้มาเพราะเราพยายาม 하나님이 하나님의 계획을 가지고 여러분들에게 주신 แต่พ 거거든요. ระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์เองและมอบตารางนั้นให้กับเรา 그럼 그 달란트가 งั้นตารางเหล่านั้น 하나님의 영광을 위해서 쓰임 받을 때 ถูกใช้เพื่อการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그게 곧 여러분들의 참 성공이에요. นั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริง 여러분들이 갖고 있는 달란트가 แต่กับการตารางที่เรามีอยู่นี้ 하나님의 영광과 관계없이 เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระเกียรติของพระเจ้าเลย 오직 여러분들의 성공만을 위한 และ 거라면 ใช้เพื่อความสำเร็จของส่วนตัวเท่านั้น 그건 어느 날 그것이 성공이 아니라 그것 때문에 여러분들은 어려움과 실패를 겪을 수가 สิ่ง 있어요. นั้นจะไม่ใช่ความสำเร็จครับ แต่เพราะสิ่งนั้นจะนำไปสู่ความล้มเหลว 성경이 우리의 본이 되는 พระ 거예요. คัมภีร์เป็นแบบอย่างให้เราเห็นครั 이 말씀을 통해서 우리의 삶에 적용시켜야 되는 โดย 거예요. ผ่านพระวจนะเราต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตของเรา 그래서 우리에게 뭐가 เพ 필요하느냐? ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเราจึงจำเป็นอะไร
위에서부터 내려오는 위로가 필요한 거예요. จำเป็นการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนครับ 이 아수르가 어느 정도로 악한 อัส 나라였느냐? ซีเรียเนี่ยชั่วร้ายขนาดไหน 악의 상징으로 얘기할 때 아수르라고 얘기를 ใน 하는 ตอน 거예요. ที่เราพูดว่าประเทศเหล่านี้ชั่วเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกับอัสซีเรียเลยครับ 더군다나 미래의 종말이 올 때를 대비해서 봤을 때 아수르가 가장 악했던 거예요. แล้วเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นอัสซีเรียชั่วร้ายที่สุดครับ 그 아수르와 연결된 나라가 바벨론입니다. และประเทศที่เชื่อมโยงกับอัสซีเรียนี้นั่นก็คือบาบิโลน 마지막 때에 바벨론이 무너져야 종말이 오는 거예요. และในวาระสุดท้ายบาบิโลนนั้นต้องล่มสลายมันถึงจะเข้าสู่วาระสุดท้าย 또 위로부터는 위로를 받지 못했을 때는 결국은 망할 수밖에 없다는 사실이 오늘 나음 선지자를 통한 나음서의 핵심 เพราะฉะนั้นเนื้ 내용입니다. อหาใจความหลักของพระธรรมนาฮูมนั่นคืออะไร เมื่อพระเจ้าทรงมอบการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนแล้ว แต่มนุษย์กลับไม่รับสิ่งนั้น มนุษย์จะพินาศ 이 땅의 가장 큰 문제는 ปัญ 뭐냐? หาที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คืออะไรครับ 우리는 하나님의 위로가 필요한 사람들인데 เราเป็นผู้ที่จำเป็นการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า 그 위로가 필요 없다라고 하는 사람이 가장 큰 문제 속에 있는 แต่ 거예요. กลับมีมนุษย์ที่บอกว่าเราไม่จำเป็นการปลอบโยนนั้นนั่นแหละครับคือปัญหาที่แท้จริง 그래서 결론적으로 말씀을 เพ 드리면요. ราะฉะนั้นในบทสรุปครับ 위로부터 내려오는 위로 중에 가장 큰 위로가 뭐냐? การปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนและเป็นการปลอบโยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคืออะไร 그 위로의 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นนั้นคืออะไร 그게 คือ 예배입니다. การนมัสการครับ 그 예배는요. การนมัสการนะครับ 세 가지만 간단하게 말씀을 จะพูด 드리겠습니다. สั้นๆ3อย่างครับ 예배는요. 하나님께 나의 가장 귀중한 것을 드리는 것이 การ 예배예요. นมัสการคือการถวายในสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราให้กับพระเจ้า 나한테 있어서 가장 소중한 것을 가지고 하나님 앞에 나오는 거예요. เอาสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรามายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 내가 봤을 때 소중한 그것이 สิ่งที่เรามองดูว่าสำคัญนี้ 무엇이 됐든 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ 하나님 앞에 나올 때 우리는 그것을 두고 하나님을 섬긴다라고 하는 겁니다. เราถือของสิ่งนั้นออกมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการปฏิบัติครับ 여러분 예배는 하나님을 섬기는 ทุก 거예요. ท่านครับการนมัสการคือการปฏิบัติพระเจ้า 섬기는 하나님 앞에 나의 가장 소중한 것을 하나님과 함께 나누는 และ 거예요. ต่อหน้าพระเจ้าที่เรามาปฏิบัตินั้นเราแบ่งปันสิ่งนั้นร่วมกับพระเจ้า 그게 우리가 하나님을 섬기는 거예요. 그게 예배입니다. นั่นคือการที่เราปฏิบัติพระเจ้าและนั่นคือการนมัสการ 그럴 때에 하나님은요. แล้วในตอนนั้นเองครับที่พระเจ้า 그 예배를 통해서 하나님은 우리에게 복을 주시는 โด 거예요. ยผ่านการนมัสการนั้นพระเจ้าทรงมอบพระพรให้กับเรา 다시 말하면 그걸 선물을 주시는 거예요. ถ้าพูดใหม่ก็คือพระเจ้าทรงมอบของขวัญ 선물이라는 건 뭡니까? ของขวัญนั่นคืออะไรครับ 우리가 알 수 없는 거잖아요. 주시는 분이 주는 사람이 준비했다가 주는 คือสิ่ง 거잖아요. ที่เราไม่สามารถรู้ได้ แต่คนที่ให้เท่านั้นที่รู้ 그 선물을 우리는 성경은 뭐라고 얘기냐? 은혜라고 และ 얘기하는 พระคัม 거예요. ภีร์บอกว่าของขวัญนั้นก็คือพระคุณครับ 하나님의 앞에 나아가는 자는ผู้ 상 ที่ 받을 ไป 줄 알으라. 상 주시는 거예요. ต่อหน้าพระเจ้าก็ขอให้รู้ไว้ว่าได้รับบำเหน็จ 하나님은 นั่นแหละครับคือสิ่งที่ 우리에게 เราได้ 은혜와 상을 주세요. พระเจ้าทรงให้พระคุณและบำเหน็จกับเรา 그래서 우리는 은혜 앞에 감사한 เพ 거고 ราะฉะนั้นเราจึงขอบพระคุณในพระคุณที่เราได้รับ 그 상을 받음으로 기뻐하는 거예요. และด้วยผ่านการที่เราได้รับบำเหน็จนั้นเราปิติยินดี 그 은혜와 상을 받으면 어떻게 งั้น 됩니까? เมื่อเรารับสองสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ 우리가 힘이 생기는 거예요. เราจึงมีกำลังครับ 우리가 새로워지는 거예요. เราจึงเป็นสิ่งใหม่ครับ 그래서 결국은 우리가 เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้ว 하나님이 주시는 복을 통해서 날마다 새로워지는 โดย 거예요. ผ่านพระพรที่เราได้รับมาเราได้กลายเป็นสิ่งใหม่ในทุกๆวัน 왜 우리가 새로워져야 ทำ 됩니까? ไมเราต้องเป็นสิ่งใหม่ครับ 저와 여러분들이요, 우리는 피조물이잖아요. เพราะว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้างถูกไหมครับ 이따 훈련 시간에 제가 다시금 좀 더 말씀을 드릴 เดี๋ยวจะ 건데요. ไปอธิบายเพิ่มเติมใน training message นะครับ 창조주와 피조물의 차이 중에 하나가 뭐냐? หนึ่งในความแตกต่างระหว่างพระผู้สร้างกับสิ่งทรงสร้างนั้นคืออะไร 저와 여러분들이 피조물이라는 증거가 หลั 뭐냐? กฐานที่บ่งบอกว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้างนั้นคืออะไร 여러분 이 땅에 아무리 새 거를 여러분들한테 ทุ 줘도요, กท่านครับในโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะได้ของใหม่ขนาดไหนก็ตาม 여러분들의 손에 들어가는 순간 ถ้ามันเข้ามาอยู่ในมือเราปุ๊บ 전부 다 새 거가 아니라 중고가 มัน 되는 จะ 거예요. กลายเป็นมือสองทันทีครับ 차도 사면 ถ้าซื้อรถ 돈 내기 전까진 จนกว่าจะจ่ายตังค์ 새 거예요. มันจะเป็นรถใหม่ครับ 내가 사는 순간 แต่ 중고예요. พอเราซื้อปุ๊บมันจะกลายเป็นมือสองทันที 여러분들이 새 옷을 ทุกท่านครับเสื้อใหม่ 샀다 사기 전까진 새 것처럼 모든 사람들이 인정해요. เราก่อนที่เราจะซื้อมันเป็นของใหม่แน่นอนครับ 여러분들이 사는 순간 แต่เมื่อเราซื้อปุ๊บ 그 옷은 새 옷이 아니라
헌옷이 되는 거예요. เสื้อนั้นจะไม่ใช่เสื้อใหม่ครับมันจะกลายเป็นเสื้อผ้ามือสองทันที 반대로요. กลับกันครับ 우리가 피조물이라면 창조주는 왜 창조주입니까? ถ้าเราเป็นสิ่งทรงสร้างมันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วพระผู้สร้างล่ะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือยังไง 하나님의 앞에 가면 เมื่อไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 모든 것이 새로워지는 거예요. ทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งใหม่หมดครับ 어제 우리는 죄인이었고 ในเมื่อวานนี้เราเป็นคนบาป 이 시간 전까지 우리는 จน 죄인이었더라도 ก่อนถึงเวลานี้เราก็ยังเป็นคนบาป 우리의 죄를 자복하고 แล้วสารภาพความบาปของเราออกมา 그리스도 이름으로 회개하면 และกลับใจโดยพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님이 우리를 새롭게 해주시는 พ 거예요. ระเจ้าก็จะทำให้เราเป็นสิ่งใหม่ 그게 창조주의 능력이죠. และนั่นคือฤทธานุภาพของพระผู้สร้างครับ 그럼 우리가 그 창조주의 능력을 믿는다고 해서 매일 죄를 짓습니까? แล้วเราปากบอกว่าเราเชื่อในฤทธานุภาพของพระผู้สร้างเพราะฉะนั้นเราจึงทำบาปทุกวันแบบนี้หรือเปล่าครับ 아니죠. ไม่ใช่ครับ 처음에는 하나님이 계속해서 하나님이 우리를 새롭게 해주지만 แน่นอนครับว่าในตอนแรกๆพระเจ้าจะทรงทำให้เราเป็นสิ่งใหม่เสมอ 우리가 장성한 만큼 이제는 우리 스스로가 새로워지는 거지요. แต่ยิ่งเราเติบโตมากขึ้น เราก็เป็นสิ่งใหม่ในทุกๆวัน 다시 말하면 죄 짓지 않고 가는 หรือ 거지요. ก็คือไปโดยที่พระเจ้าทำให้เราเป็นสิ่งใหม่และเราไม่เข้าใกล้กับความบาป 그런 우리를 보고 하나님이 기뻐하시는 แล้ว 거죠. เมื่อพระเจ้ามองเห็นเราที่เป็นแบบนั้นพระเจ้าจะทรงยินดีด้วย 그래서 저와 여러분들이 예배를 통해서 계속 변화되고 장성하는 นั่นเป็น 거예요. เหตุผลที่โดยผ่านการนมัสการเราจึงเติบโตขึ้นเรื่อย 중요한 건 ๆ 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญนั่นคืออะไร 저와 여러분들의 삶이 ชีวิตของเรา 우리의 일상이 이 사실과 연결이 돼야 และ 돼요. ชีวิตประจำวันของเรานั้นต้องเชื่อมโยงกับความจริงเหล่านี้ 예배를 통해서 저와 여러분들은 말씀을 전하고 말씀을 듣습니다. โดยผ่านการนมัสการมีการถ่ายทอดพระวจนะ และมีการรับฟังพระวจนะ 전하는 저도 말로만 전하면 안 되는 거고 อาจารย์ที่ถ่ายทอดก็จะแค่พูดอย่างเดียวก็ไม่ได้ 듣는 여러분들도 듣기만 하면 안 되는 และ 거예요. เราที่ฟังอยู่ก็แค่จะฟังเฉยๆก็ไม่ได้เช่นกันครับ 이 예배 속에서 하나님은 분명히 여러분 개인을 위한 우리를 전체를 향한 계획을 갖고 부르셨기 เพราะว่าใน 때문에 การนมัสการนี้พระเจ้าทรงมีแผนการแต่ละคนส่วนตัวที่แตกต่างออกไปและรวมตัวกันในเวลานี้ 선물을 주셨어요. พระเจ้ามอบของขวัญให้เราแล้วครับ 그 주신 선물을 และของขวัญที่เราได้รับมานี้ 반드시 우리의 삶에 เราต้องนำไปเข้าสู่ 적용시켜야 되는 거예요. การดำเนินชีวิตประจำวันของเราครับ 그래서 그게 우리의 삶 속으로 나타나야 되는 ให้ 거예요. สิ่งนั้นปรากฏออกมาในชีวิต 그래서 그 삶 속으로 나타나느냐 안 เพราะ 나타나느냐는 ฉะนั้นมันปรากฏออกมาในชีวิตหรือไม่ 금세 알 수 เรา 있습니다. สามารถรู้ได้ครับ 어떻게 할 수 있느냐? รู้ได้โดยผ่านอะไร 얼굴을 보고 알 수 있는 โดย 거예요. ผ่านใบหน้าของเรา 그래서 이따 오후에 트레이닝 시간에 얼굴에 대해서 잠깐 말씀을 เดี๋ยว 나누도록 เราในนี้ 하겠습니다. จะพูดถึงเรื่องของใบหน้านะครับ 그러나 한 가지만 말씀을 แต่ 드린다면요. ว่าถ้าให้พูดอีกหนึ่งสิ่ง 한 여자, 한 아내의 얼굴은 누구의 얼굴이냐? หน้าของภรรยาเนี่ยเป็นหน้าของใคร 그 아내의 얼굴이기도 하지만 เป็นหน้าของภรรยาคนนั้นด้วย 남편입니다. แต่ว่าเป็นหน้าที่บ่งบอกถึงสามีเขาด้วยนะครับ 우리의 삶이 저와 여러분들의 얼굴로 나타나야 ชี 돼요. วิตของเรามันจะปรากฏออกมาผ่านสีหน้าของ 저와 여러분들이 예배에 승리했냐 승리 안 เรา 했느냐가 มีชัยชนะในการนมัสการหรือไม่ 우리의 삶으로 ต้อง 나타나는데 ปรากฏออกมาเป็นชีวิตของเรา 그 삶 속에서도 แต่ว่าในชีวิตนั้น 가장 중요한 얼굴에 나타나게 돼 มัน 있습니다. ต้องปรากฏออกมาในใบหน้าของเราที่สำคัญที่สุดครับ 저와 여러분들이 เพราะฉะนั้นสำหรับเรา 예배를 통해서 โดยผ่านการนมัสการ 말씀을 통해서 โดยผ่านพระวจนะ 나의 얼굴을 책임지고 ขอให้เรารับผิดชอบใบหน้าของเรา 내 주변의 사람의 얼굴을 책임지는 แล้วรับผิดชอบใบหน้าคนรอบข้างของเรา 하나님 위로부터 받은 위로가 여러분들에게 절대적인 힘이 되는 และขอให้ 한 การ 주간이 ปลอบโยน 되시기를 ที่มาจากเบื้องบนนั้นจะเป็นพระวจนะตลอดทั้ง1สัปดาห์ที่จะสำเร็จ 예수 그리스도 이름으로 ขอใน 축복합니다. พระนามพระเยซูคริสต์นะครับ 하나님 ขอบพ 감사합니다. ระคุณพระเจ้า 우리로 하여금 위로해 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงปลอบโยนเรา 위로부터 주신 그 위로를 가지고 ขอให้เราถือครองการปลอบโยนที่มาจากเบื้องบนนี้ 내게 힘이 되게 하시고 ให้เป็นกำลังของเรา 그 힘을 가지고 และถือครองกำลังนั้น 내가 살아나고 우리 주변 사람들이 살아나는 증거를 허락하여 ให้เรา 주옵소서. มีชีวิตและคนรอบข้างเรามีชีวิตขอพระองค์ทรงโปรดมอบหลักฐานเหล่านี้ให้แก่เราด้วย 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.